สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภุสุคนนะครับอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนร้อยเกินนะครับชัยออฟฟิเชียลนะครับผมเป็นจังไดน้อคิดหอดชัยเนี่ยบอช่วงนี้ชัยก็เป็นเงียบๆเงาๆจักน้อยนะครับผมเนื่องจากสุขภาพบ่คอยเอื้ออำนวยปานใดนะครับคิดหอดพี่คิดหอดน้องสุภุสุคนคือเก่านะครับมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ออกไปเฮ็ดคอนเทนต์ไสกินหยังหลายก็บ่ได้นะครับช่องทองบ่ค่อยดีปานใดเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็เอาเป็น DIY ทำง่ายๆได้ที่บ้านด้วยก็แล้วกันนะครับผมมีทริคง่ายๆมาฝากพี่ฝากน้องส่วนผมสิเฮ็ดหยังกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ก็มาเบิ่งกันเลยนะครับผมSo instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the ครับผมจะเซตออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับดอกไม้สำหรับไหว้พระนะครับผมอาจจะบ่สวยงามปานใดแต่ก็เบิ่งได้นะครับผมวันนี้ใช่กับมีเคล็ดลับทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพียงแค่นี้นะครับผมสามารถนำไปทำตามได้ที่บ้านนะครับเป็นยังไงบ้างครับทำง่ายๆได้ที่บ้านกับชัยออฟฟิเชียลนะครับมื้อนี้ชัยขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่องชัยออฟฟิเชียลนั่นก็แล้วกันนะครับเพื่อบอกพลาดคลิปดีๆนะครับผมจากทางช่องนะครับมื้อนี้ชัยลาไปเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ